För att godkänna SJ inne på era inställningar så har ni fri surf. Och behöver ni ladda så finns det elut. สปอยก่อนเลยละกันว่าเรารู้สึกว่าเราชอบเมาโมมากกว่าที่คิดทั้งที่ตอนที่แพลนแล้วก็จองโรงแรมเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปทำอะไรที่นี่นานขนาดนั้นแล้วยังโดนขู่จากคนที่โกเทนเบิร์กด้วยว่าเราอยู่ที่เมาโมนานเกินไปเขาบอกว่าแค่ชั่วโมงเดียวก็เที่ยวรอบแล้วนี่คือคำจำกัดความเมาโมโดยคนที่อยู่สวีเดนตอนที่ไปถึงสถานีกลางเมืองเมาโมเราก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเราจองโรงแรมใกล้สถานีรถไฟขึ้นเรื่อยๆครั้งนี้จาก Malmö Central Station ไป Moments โรงแรมที่จองเอาไว้ใช้เวลาเดินแค่5นาทีตกบ่ายก็ฟิกก้ากันหน่อยมันมีซีนหนึ่งน่ารักมากๆในคาเฟ่อยากเล่าให้ฟังตอนที่เรานั่งอยู่ในคาเฟ่อะเราก็มีโต๊ะที่นั่งอยู่ด้านเนี้ยของเราคือเขาจะเป็นมีผู้หญิงผู้ชายเป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีลูกเล็กคนหนึ่งแล้วก็มีแม่ที่เป็นแม่ของผู้หญิงอยู่อีกหนึ่งคนคือเราแอบเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนวัยกลางคนอ่ะเขาก็แบบหยิบแอบเอาลูกที่เป็นแบบอัลตราซาวด์เด็กในท้องอะไรเงี้ยขึ้นมาแล้วเราก็งงว่าเขาจะแอบทำไมเพราะว่าลูกเขาก็นั่งอยู่ข้างใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆเราก็แบบนั่งคุยกับอามไปแล้วเขาอ่ะก็มีเสียงแบบหัวเราะแล้วก็ร้องไห้แบบดีใจมากๆดังจากโต๊ะนั้นเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าคือลูกอัลตราซาวด์มันเป็นรูปของลูกที่อยู่ในท้องเขาตอนนั้นคือเขาท้องลูกอีกคนแล้วเขาก็แบบเซอร์ไพรส์แม่เขาซึ่งแบบแล้วก็ยินดีกับเขาแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ในโมเมนต์ที่แบบน่ารักอย่างนี้วันนั้นพวกเราเดินวนเล่นในเมืองเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ไม่มีจุดหมายแต่เดาว่านี่เป็นวิธีทำความรู้จักเมืองที่ง่ายที่สุดประหยัดที่สุดและเราก็ชอบที่สุดเลยมีร้านวินเทจหนึ่งตอนนี้เราอยู่เมาโมแล้วก็อากาศก็โอเคนะมีแดดออกแล้วก็เย็นเป็นลมนิดหน่อยเช้าวันนี้เรานั่งทำงานกันอยู่ที่โรงแรมจนตอนบ่ายก็ทนไม่ไหวต้องออกไปโมเดอร์นามิวเซียมสาขาเมาโมแล้วก็ไปใช้เวลาที่คาเฟ่เทเรียของพิพิธภัณฑ์จริงๆมันเป็นสปอตที่เราชอบมากกว่าตอนเดินดูงานศิลปะอีกเราชอบคาเฟ่ในมิวเซียมเสมอไม่รู้ทำไมห้องแสดงงานที่นี่จะเล็กกว่าที่สต็อกโฮล์มเยอะแล้วก็จะเน้นงานศิลปะที่ค่อนข้างจะโมเดิร์นหน่อยพอคุยกับพันธลักษณ์เขาก็เล่าว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่ศิลปินหลายๆคนจะย้ายมาเพื่อสร้างงานศิลปะและเขาก็อยากจะเปิดโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ๆได้เฉิดฉายในยุคของเขาที่จริงเราสองคนแอบเดินข้ามสะพานไปสำรวจฝั่งสถานีรถไฟกันอยู่บ้างก็พบว่ามันเป็นเมืองที่กำลังสร้างและมีมหาวิทยาลัยที่น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้เมืองนี้มีส่วนผสมของเมืองเก่าและก็คนรุ่นใหม่แบบไม่ขัดเขินอะไรวันนี้ไม่ใช่แค่วันสุดท้ายในเมาโมนะแต่เป็นวันสุดท้ายในสวีเดนของทริปนี้เราเดินลัดสุสานไปห้องสมุดที่ใครๆก็เข้าได้เพื่อไปทำงานอ่านหนังสือหรือใช้สื่อทุกอย่างฟรีในบรรยากาศแบบนี้และอย่างที่พันธรักษ์ในโมเดอร์นาบอกให้เราเดินไปชมสวนที่ใหญ่มากๆเพื่อตามหาคาเฟ่ที่เธอว่าตลอดทางเราเดินสวนกับคนจูงหมาเป็นว่าเล่นและคาเฟ่นี้ก็คึกคืนตลอดเวลามีอาหารที่ไล่เลเวลความหนักทุกสเกลขนมกาแฟไวน์ที่สั่งมาดื่มชมนกชมไม้ฉลองให้กับช่วงบ่ายที่ไม่ต้องทำอะไรแต่ต้องระวังนกเพราะว่ามันไม่ค่อยกลัวใครแล้วมันก็จ้องจะกินอาหารของเรานัดนี้แหละที่ทำให้เราชอบเมาโมมากกว่าที่คิดเอาไว้เราแน่ใจเลยว่าคราวหน้าที่มาแถวเนี้ยเราอาจจะไม่ได้นอนเมาโมแล้วแต่เราจะได้มาเมืองนี้อีกครั้งเพื่อมานั่งเลื่อยเปื่อยเหมือนที่ครั้งนี้ก็ทำ